านกระทิงแดงนู้นเขาเจ็ตสกีเด็กยืนนะเน้นยืนขับนี่เพียบเลยอะพี่เปิ้ลมาไหมเนี่ยพี่เปิ้ลโอ้ยคนเพียบเจริญบรรยากาศเล่นเจริญเจตสกีไปไหนด้วยนี่รถไม่ไปปิดตู้คนเยอะใส่หน้ากากใส่รองเท้าใส่แมสใส่หน้ากากลองใส่แมสเอาหน้ากากลองใส่แมสเอาหน้ากากลองใส่แมสเอาหน้ากากอ้าวทีวีไม่หลบเขาล่ะ